กุ o โมรอนทินอันราสวัสดีตอนเช้าทุกๆคนนะคะค่ะวันนี้ตื่นมารับอากาศบริสุทธิ์กันที่วีดเคิร์ลหรือว่าริมแม่น้ำค่ะ เมื่อวานนี้อากาศร้อนมากอากาศหอมหลบร้อนมานอนเรือค่ะ ตื่นเช้านี้เก็บภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นตอนนี้เวลาตี 5:30นะคะ สวยงามไหมคะด้านนี้คือด้านฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะคะนี่เรือจอดอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ที่นอนอย่างขยุกขยุย บรรยากาศงดงามค่ะสวยงามมากค่ะแล้วก็เดี๋ยวผักกาดหอมจะหมุนกล้องมาทางด้านขวานะคะไอน้ำกำลังขึ้นบนผิวน้ำเดี๋ยวผักกาดหอมจะลองซูมกล้องดูเขียวๆนี่คือเป็นมอเตอร์เรือนะคะเดี๋ยวลองซูมกล้องดูก่อนค่ะเห็นไหมคะนี่คือหมอกหรือไอน้ำที่มันขึ้นมาบนผิวน้ำค่ะซูมกล้องต้องมือนิ่งๆนะคะเสียงปลาค่ะปลาตี 5:30นะคะตอนได้ยินเสียงนกไหมคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะทั้งนกทั้งกาลิงข้างบางชะนีชอบวิถีชีวิตแบบนี้ค่ะอยู่กับธรรมชาติเสียงนกเยอะมากค่ะตอนนี้กำลังต้มน้ำดื่มกาแฟนะคะน้ำเดือดแล้วค่ะเดี๋ยวขอชงกาแฟก่อนเตาน่ารักค่ะนี่ทำใส่เกลือเข้ามาในห้องกันนะคะนี่ห้องใต้ท้องเรือค่ะนี่มีพรมด้วย เย็บจากเศษผ้าอุ่นๆนะคะนี่ด้านนี้ก็เป็นห้องที่นอนค่ะแดดส่องด้านนี้ค่ะไม่กล้าเปิดเห็นไหมคะเปิดมาก็โอ้โหระยิบระยับเลยค่ะนี่ค่ะแสงตะวันส่องกระทบน้ำสะท้อนกระจกเข้ามาร้อนวูบวาบเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะนี่คือความร้อนนี่ปิดไว้ด้านนี้ก็ปิดไว้ด้านนี้เราก็เปิดรับบรรยากาศนิดนึงนะคะทีนี้เราก็มาส่องครัวของผักกาดหอมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างไม่อดแน่นอนค่ะเช้านี้ก็นี่นะคะกาแฟค่ะมันจะดำไปนิดก็โอเคค่ะอยู่ได้ชีสค่ะอูดนะคะนี่ก็เป็นแฮมค่ะควิ้งกะคัดแหละผลไม้นะคะเชิร์ดแบร์เชอร์รี่ทูมอดมะเขือเทศค่ะอันนี้ก็เป็นเชอร์รี่กวนนะคะแต่แอปเปิลนะคะจากที่น้องพลอยให้มานะคะแล้วก็มีอะไรบ้างคะเนี่ย เยอะไปหมดเลยค่ะอันนี้ก็เป็นซาลาเปาค่ะซาลาเปาอันนี้ก็เป็นน้ำนิปปอนซุปป่าน้ำลิงงอนที่ต้มเองนะคะอันนี้คือเป็นน้ำดื่มค่ะน้ำดื่มต้องเตรียมมาเยอะกาแฟค่ะน้ำตาลนะคะมีซุปคันตาแลนซุปป่ะคือซุปเห็ดเหลืองนะคะอันนี้ก็เป็นซีนับแคทช็อปซอสมะเขือเทศแล้วก็คล้ายๆอันนี้ก็คล้ายๆวาซาบิทานกับไส้กรอกนะคะอาหารญี่ปุ่นเราเตรียมพร้อมค่ะมาม่านะคะมีเกลือค่ะชูรสอันนี้เป็นปลากระป๋องไข่เอกน้ำปลานี่น้ำปลามาไกลทิพรสขนมปังค่ะของคนด้วยของปลาด้วย
ส้กรอกนะคะฮอทดอกค่ะหรือว่าโค้กนะมีดแกะสลักนี่ลืมไม่ได้เลยขนมปังค่ะวันนี้ก็เตรียมทำไส้วันนี้จะทำปอเปี๊ยะค่ะเดี๋ยวแฟนจะมาทานเที่ยงด้วยจะห่อปอเปี๊ยะบนเรือเลยนะคะผักก็เก็บมาจากสวนเรานี่ข้าวค่ะข้าว อันนี้โฟลดอันนี้ก็เป็นแกงอุ่นแล้วนะคะเราต้องอุ่นนะทุกเช้ามาเราต้องอุ่นค่ะแกงคั่วพริกไก่ใบพริกค่ะน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ มีอะไรบ้างค่ะนี่ก็ต้นหอมปุยเลิกค่ะ นี่หอมใหญ่หอมแดงแครอทเทียบไม่อดค่ะอยู่ได้หลายวันเลยค่ะนี่ก็มะเขือเทศที่เก็บมาจากสวนของเราเองนะคะเห็นไหมคะนี่ที่ชาร์จแบตเตอรี่อย่างใหญ่เลยแฟนเตรียมมาให้เลยค่ะน่ารักมากไฟฉายนี้เป็นไฟฉายพิเศษเลยนะคะส่องได้ถึง2 กิโลระยะตรงยาหอมยาลมยาอมยาหม่องเตรียมพร้อมค่ะเป็นไงคะวิมานน้อยบนเรือของผักกาดหอมอยู่ได้เลยค่ะร้อนมากใช่ไหมเอาไปเลยค่ะหมวก4-5 ใบ หมวกทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยดูสิคะด้านนอกอันนี้อยู่ริมฝั่งนะคะริมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผักกาดหอมจะย้ายเรือแล้วค่ะเพราะว่ามันร้อนแรงมากเดี๋ยวต้องหาที่ร่มก่อนยามเพียบค่ะมีความสุขดีค่ะชีวิต นี่คือการพักผ่อนของผักกาดหอมนะคะพักผ่อนหย่อนใจค่ะอยู่กับตัวเองอยู่เงียบๆสบายๆคล้ายๆการเข้าเงียบหรือว่าการหยุดนิ่งอุเบกขานะคะผักกาดหอมทำงานก็คือทำงานจริงๆทำเยอะอย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็ถ้าหยุดก็คือหยุดจริงๆพักผ่อนจริงๆอันนี้แฟนเขาสนับสนุนเลยว่าเธอต้องอยู่แบบนี้ให้อยู่ในเขตจำกัดแบบนี้ถ้าเธออยู่บ้านแล้วเธอเหนื่อยทั้งวันเขาก็พูดแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลยมันก็เลยเข้าทางเราว่าเขาสนับสนุนทุกอย่างแต่เขาทำไม่ได้เพราะว่าเรือของเรามันเป็นเรือลำเล็กแล้วก็เขานั่งขดตัวไม่ได้นะคะคือแฟนต้องเข้าใจว่าแฟนผักกาดหอมเป็นคนป่วยเกี่ยวกับกระดูกช่วงด้านหลังอะค่ะด้านหลังบั้นเอวไปถึงขาข้างขาถึงปลายเท้าค่ะเขาก็จะโค้งตัวไม่ได้จะมาหลับนอนหรืออยู่ด้วยความลำบากอย่างเราไม่ได้แต่เขาก็ภูมิใจและสนับสนุนเขาก็ชื่นชมก็น่ารักตรงเนี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็ให้อิสระแก่เราเมื่อวานนี้ดื่มไปนิดนึงค่ะอันนี้นะคะนี่คือโอ้ยอันนี้คือไปรดน้ำต้นไม้ให้กับเพื่อนบ้านค่ะไบริส เป็นเหล้านะคะแต่ว่ามันมีรสชาติเหมือนชงนมข้นๆนะคะมันก็เลยดื่มได้ดื่มไปนิดนึงค่ะนิดเดียวแค่ฝาเดียวผักกาดหอมก็มึนละผักกาดหอมไม่ดื่มนะคะแต่ว่าอะไรที่มันรสชาติมันโอเคมันก็พอดื่มได้เพราะว่าผักกาดหอมเป็นความดัน180นะคะจะดื่มพวกแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้มันจะปวดหัวก็แค่ดื่มเป็นกระสายอะไรเล็กๆน้อยๆก็พอได้แต่คนอื่นก็จะมองเห็นว่าเอ๊ะทำไมต้องมาลำบากอันนี้ไม่ใช่ความลำบากนะนี่คือความสบายของผักกาดหอมค่ะคนเรามันมีความคิดที่ไม่เหมือนกันนะคะกระทำที่เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเราอยู่กับตัวเราดีกว่าที่จะต้องเดินเข้าไปหาความวุ่นวายให้ปวดสมองค่ะบางครั้งก็คือในส่วนตัวก็เป็นส่วนตัวแบบนี้ค่ะไม่ได้เลิศหรูอะไรผักกาดหอมใช้ชีวิตแบบสบายๆแบบคือธรรมดาก็คือความสุขแบบพ่อเพียงที่ผักกาดหอมเป็นอยู่นะคะเรามันเป็นความสุขที่เราหาได้ความสุขก็ไม่มีซื้อขายถ้าอยากได้ก็ต้องหาเองอย่างที่เขากล่าวเอาไว้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ